ลองจินตนาการดูนะครับว่าในตลาดหุ้นที่ดูเหมือนแรงซื้อกับแรงขายมันสมดุลกันแบบสมบูรณ์แบบเลยกราฟราคาก็นิ่งๆไม่หวือหวาอ่ะฮะคือมันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบกำลังมีกลุ่มคนกระเป๋าหนักกำลังกว้านซื้อหรือพูดง่ายๆคือกำลังปล้นตลาดอยู่เงียบๆภายใต้จมูกของเราทุกคนเป็นไปได้สูงมากค่ะ ใช่ไหมครับเพราะงั้นวันนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องการวิเคราะห์กราฟหุ้นแบบเดิมๆแล้วพวกที่ดูแค่เส้นอินดิเคเตอร์อย่าง RSI หรือ MACD เนี่ยเราจะพักไว้ก่อน ค่ะ เพราะเอาจริงๆ การดูแค่ราคาหรือกราฟทั่วไป มันก็เหมือนแบบเราขับรถแล้วคอยจ้องแค่หน้าปัดความเร็วอะค่ะ อ๋อ คือรู้แค่ว่ารถวิ่งเร็วหรือช้าแค่นั้น ใช่ค่ะ แต่มันไม่ได้บอกเลยว่าเครื่องยนต์กำลังจะพัง หรือว่ามีใครแอบเอาถังไนตรัสมาติดไว้หลังรถหรือเปล่า โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ เพราะงั้นสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราจะเปิดฝากระโปรงรถ แล้วก็มุดเข้าไปดูให้ถึงแกนกลางของเครื่องยนต์กันเลย อืน่าสนุกค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าจริงๆ แล้วใครเป็นคนนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เขาเหยียบคันเร่งด้วยจังหวะแบบไหน และที่สำคัญคือ มันเป็นเงินของใครกันแน่ที่กำลังขับเคลื่อนตลาดอยู่ ซึ่งเราก็มีข้อมูลเชิงลึกมาซัพพอร์ตด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เรามีแหล่งข้อมูลจาก9 Dex Stock Community ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2026 เป็นกรณีศึกษาของหุ้นที่ชื่อว่า SPACX 03 เอามาเป็นแผนที่ในการถอดรหัสสิ่งที่เราเรียกกันว่า Tick Intelligence คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับแนวคิดของ Tick Intelligence เนี่ยมันคือการพาเราหลุดพ้นจากภาพลวงตาของตลาดค่ะ ยังไงนะครับ คืออินดิเคเตอร์แบบดั้งเดิมส่วนใหญ่ที่เราใช้กัน มันคือการเอาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วมาคำนวณย้อนหลังไงคะ มันเหมือนรอยล้อรถที่ทิ้งไว้บนถนนนะคะ เป็นอดีตไปแล้ว ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการตามรอยเงินจริงที่กำลังไหลเวียน เราต้องเข้าไปทำความเข้าใจโครงสร้างจุลภาค หรือแบบไมโครสตรัคเจอร์ของตลาด ซึ่งก็คือระดับ DNA ของการซื้อขายที่เรียกว่า Tick Data นั่นเองค่ะ สำหรับนักลงทุนทั่วไปเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการดูวอลลุ่มตอนสิ้นวันใช่ไหมครับว่าแบบวันนี้มีการซื้อขายไปกี่ล้านหุ้น ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะดูยอดรวมกัน แต่ถ้าเราพูดถึง Tick Data มันคือการลงลึกไปที่หน่วยย่อยที่สุดเลยใช่ไหมครับแบบบันทึกข้อมูลทุกเสี้ยววินาทีที่มีการเคาะซื้อเคาะขายเลย ถูกต้องเลยค่ะ1ทิกก็คือการจับคู่ซื้อขาย1ครั้ง ไม่ว่าการเคาะครั้งนั้นจะมีขนาด100หุ้นหรือว่า1ล้านหุ้น มันก็จะถูกนับเป็น1ทิกเสมอค่ะ อ๋อ ไม่สนจำนวนหุ้นเลย ใช่ค่ะ ความพิเศษคือในกล่องข้อมูลของ1ทิกเนี่ยมันซ่อนรายละเอียดสำคัญไว้ครบเลย ทั้งเวลาเสี้ยววินาทีที่เกิดการจับคู่ ใครเป็นฝ่ายเปิดเกมทำให้เกิดแรงซื้อแรงขาย ปริมาณหุ้นที่จับคู่ได้ แล้วก็ราคาที่ตกลงกันค่ะ ทีนี้เราลองมาดูเคสของ SPAC X03 ในวันนี้กัน ข้อมูลระบุว่ามีการเคาะซื้อขายเกิดขึ้นทั้งหมดเพียงแค่ 65 ทิกเท่านั้นเอง แค่65ครั้งเองเหรอคะ ใช่ครับ ฟังดูผิวเผินอาจจะคิดว่า โอ้โห นี่มันหุ้นร้างชัดๆ มีการซื้อขายแค่ 65 ครั้งตลอดทั้งวัน 5 ครั้งนี้เนี่ยปริมาณหุ้นรวมที่ถูกเปลี่ยนมือกลับสูงถึง 758,000 หรือ 700,000 กว่าหุ้นเลยนะคะ โอ้โห 700,000 กว่าหุ้นจากแค่ 65 เคาะ นี่แหละค่ะจุดที่สัดส่วนระหว่างจำนวนครั้งกับปริมาณมันเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างแล้ว อืม พอเราเห็นปริมาณระดับ 700,000 กว่าหุ้นจากแค่ 65 เคาะ มันก็เริ่มเห็นเขาลางแล้วนะครับว่า นี่ไม่ใช่พฤติกรรมปกติของรายย่อยแน่ๆ ใช่ค่ะ ทีนี้ในข้อมูลระบุว่า buy ratio หรือสัดส่วนแรงซื้อในวันนี้อยู่ที่ 51.6% ซึ่งถ้ามองตามเกณฑ์ทั่วไปมากกว่า 55% คือแรงซื้อครองตลาด ต่ำกว่า 45% คือแรงขายคุมเกม ฮะ แต่51.6% นี่มันแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ออกหัวกับก้อยพอๆกันเลย ดูสมดุลมากเลยเนาะ ใช่ครับ คือถ้าตลาดมาดูสมดุลขนาดนี้ ข้อมูลระดับทิกที่เราพยายามขุดลงไปเนี่ย มันจะไม่กลายไปแค่แบบสัญญาณรบกวนหรือน้อยสิไปไม่ได้บอกทิศทางอะไรชัดเจนเลยเหรอครับ นี่แหละค่ะ คือกับดักคลาสสิกที่ทำให้นักลงทุนหลายคนพลาดโอกาสสำคัญไป ยังไงครับ คือตัวเลข 51.6% มันบอกว่า ภาพรวมระดับมหาภาคดูสมดุลก็จริง แต่นั่นคือเหตุผลเลยค่ะว่าทำไมเราต้องใช้ Tick Intelligence อ๋อ เราต้องซูมเข้าไปดูข้างในใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เราต้องซูมเข้าไปดูในความสมดุลนั้นว่าไอแรงซื้อครึ่งหนึ่งกับแรงขายครึ่งหนึ่งเนี่ยมันมาจากเงินของรายย่อยที่ซื้อขายกันหลักร้อยหลักพันหรือมันคือเม็ดเงินของรายใหญ่หรือที่เรียกว่า Smart Money กันแน่ คือความสมดุลหน้ากระดานมันหลอกตาเราอยู่ ถูกต้องค่ะ
ในตลาดทุนความสมดุลบนพื้นผิวมันมักจะเป็นฉากบังหน้าชั้นดีที่รายใหญ่เขาใช้ซ่อนตัวเสมอแหละค่ะถ้าเราดูแต่ตาเปล่าเราจะเห็นแค่น้ำที่นิ่งสงบแต่หารู้ไหมว่าใต้น้ำน่ะกำลังมีฉลามว่ายวนอยู่โอ้โหภาพคาสิโนลอยเข้ามาในหัวผมเลยครับคือสมมุติว่าเราเดินเข้าไปในคาสิโนใหญ่ๆถ้ามองแค่ภาพรวมเราก็จะเห็นคนเต็มไปหมดทุกคนกำลังเล่นพนันกันอย่างสนุกสนานใช่ค่ะแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าบ่อนนี้ใครกำลังคุมเกมเราต้องเลิกสนใจคนที่นั่งหยอดเหรียญตู้สล็อตตาละ100แล้วหันไปโฟกัสเฉพาะโซน VIP ที่วางเดิมพันตาละ10 ล้านแทนเปรียบเทียบได้ตรงเป๊ะเลยค่ะแล้วไอ้ระบบของ Trick Intelligence เนี่ยมันมีตะแกรงร่อนยังไงครับถึงจะแยกแขก VIP พวกนี้ออกมาจากนักลงทุนทั่วไปได้ตะแกรงร่อนที่ว่านี้ทำงานด้วยหลักการทางสถิติที่ตรงไปตรงมาแต่ทรงพลังมากค่ะคือระบบจะทำการคำนวณหาค่าเฉลี่ยของปริมาณหุ้นตอน1ทิกออกมาก่อนโอเคหาค่าเฉลี่ยก่อนใช่ค่ะอย่างของ SpaceX O3 วันนี้ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11.6K หุ้นต่อการเคาะ1ครั้งทีนี้เกณฑ์ในการมองหา Smart Money ก็คือการสแกนหา Ticks ที่มีขนาดใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยนี้อย่างน้อย2เท่าขึ้นไปค่ะอ๋อนั่นก็คือเอา 11.6K มาคูณ 2 ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ23.3K หุ้นต่อ1ออเดอร์เป๊ะเลยค่ะแปลว่าถ้ามีการเคาะซื้อหรือขายครั้งไหนที่ปริมาณมันทะลุ 23.3K หุ้นระบบก็จะแปะป้ายทันทีเลยว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมของนักลงทุนรายย่อยทั่วไปแล้วใช่เลยค่ะและความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ตัวเลขสมดุล 51.6% ก็ถูกเผยออกมาค่ะโหเขาทำอะไรกันอยู่ใต้น้ำครับเมื่อเรากรองเฉพาะรายการที่เป็นระดับ VIP หรือ Smart Money ตามเกณฑ์ที่เราคุยกันข้อมูลมันชี้ชัดเลยนะคะว่าวันนี้รายใหญ่กลุ่มนี้มีการซื้อสุทธิไปถึง 29.3K หุ้นค่ะซื้อสุทธิซะด้วยแสดงว่าเก็บของอยู่มากกว่านั้นนะคะ ถ้าเราไปเจาะดูข้อมูล Big Lot ซึ่งเป็นการจับคู่ซื้อขายก้อนใหญ่พิเศษที่ต้องรายงานแยก เราจะเห็นร่องรอยที่ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ มี Big Lot ด้วยเหรอครับมีค่ะ มีรายการ Big Lot ฝั่งซื้อสูงถึง 179.1K หุ้นที่ราคา 1.510 บาท ในขณะที่ฝั่งขายมี 166.7K หุ้นที่ราคา 1.500 บาทฝั่งซื้อเยอะกว่าชัดเจนสรุปออกมาเป็น Big Lot Buy Ratio ที่ 51.8% ค่ะตัวเลขชุดนี้มันกำลังตะโกนบอกเราเลยนะคะว่าภายใต้ตลาดที่ดูนิ่งสงบวอลลุ่มรวมดูเหมือนไม่มีอะไร Smart Money กำลังแอบซุ่มสะสมของหรือกว้านซื้อหุ้นตัวนี้อยู่อย่างเงียบๆค่ะเดี๋ยวนะครับขอเบรกตรงนี้นิดนึงได้ค่ะคือถ้าว่ากันตามกลไกตลาดพื้นฐานเนี่ยเมื่อมันมีความต้องการซื้อหรือดีมานด์จากกลุ่มทุนมหาศาลไหลเข้ามากวาดหุ้นไปหลักแสนหุ้นแบบนี้ราคามันก็ควรจะถูกดันให้พุ่งทะยานเป็นจรวดไปเลยใช่ไหมครับโดยทฤษฎีก็ควรจะเป็นแบบนั้นค่ะใช่ไหมครับ และทำไมหน้ากระดานราคาของ SPAC 03ถึงยังดูนิ่งๆไม่ยอมพุ่งทะลุเพดานไปเลยล่ะครับคือกลไกที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันอธิบายได้ด้วยจิตวิทยาของรายใหญ่ค่ะลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้ามีกองทุนต้องการเก็บหุ้นสัก10 ล้านหุ้นถ้าเขาเคาะซื้อรวดเดียวตู้มเดียวเนี่ยราคามันจะกระโดดหนีขึ้นไปไกลมากต้นทุนเขาก็จะพังใช่ค่ะต้นทุนเฉลี่ยของเขาก็จะพุ่งสูงปรี๊ดตามไปด้วยสิ่งที่ฉลามเหล่านี้ทำก็คือการใช้อัลกอริทึมในการทยอยซอยออเดอร์หรือที่วงการเรียกว่าไอซ์เบิร์กออเดอร์อะค่ะคำสั่งภูเขาน้ำแข็งถูกต้องค่ะคือซ่อนปริมาณที่แท้จริงไว้ใต้น้ำแล้วค่อยๆเคาะซื้อไปเรื่อยๆเพื่อควบคุมไม่ให้ราคาขยับไปไหนไกลพฤติกรรมแบบนี้อธิบายได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยทฤษฎีไวคอฟผนวกกับการแกะรอยต้นทุนที่แท้จริงผ่านเส้น VWAP ค่ะเส้น VWAP เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันคือ volume weighted average price มันไม่ใช่แค่ราคาปิดสิ้นวันทั่วไปแต่มันคือราคาเฉลี่ยที่ถ่วงน้ำหนักด้วยปริมาณการซื้อขายถูกไหมครับใช่ค่ะพูดง่ายๆคือมันบอกเราได้ว่าตลอดทั้งวันเม็ดเงินก้อนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยไปกองรวมกันอยู่ที่ราคาไหนกันแน่ซึ่งในข้อมูลชุดนี้บอกว่า VWAP ของ SPAC 03อยู่ที่ 1.495 บาทแต่ราคาปิดของวันกลับลงไปอยู่ที่ 1.480ต่ำกว่าเฉลี่ยนี่แหละครับที่ผมสงสัยราคาปิดดันต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ย VWAPนั่นแปลว่าบรรดา Smart Money ที่หอบเงินมาว่าซื้อหุ้นไปมากมายในวันนี้สุดท้ายพอมองไปที่หน้ากระดานพวกเขากำลังขาดทุนหรือที่ในวงการเรียกว่าอยู่ในสภาวะ underwater หายใจไม่ออกอยู่ใต้น้ำดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คือทำไมผู้เล่นระดับสถาบันที่ฉลาดและมีเครื่องมือครบมือเนี่ยถึงยอมปล่อยให้ตัวเองติดลบแบบนี้ล่ะครับคือในมุมมองของรายย่อย การที่ราคาปิดต่ำกว่าทุน มันคือการขาดทุนที่ต้องรีบหนีตายใช่ไหมคะ ใช่ครับ รีบคัดทิ้งเลย แต่ในมุมมองของรายใหญ่ นี่คือต้นทุนของการสะสมที่พวกเขาเต็มใจจ่ายค่ะ ตามทฤษฎีไวคอฟเขาจะแบ่งวัฏจักรตลาดออกเป็น 4 ระยะ คือ accumulation หรือช่วงเก็บของซุ่มเงียบ ครับ แล้วก็ markup ช่วงจุดพลุไล่ราคา ต่อด้วย distribution ช่วงรินขายทำกำไรให้คนที่เพิ่งตามแห่เข้ามา และสุดท้าย markdown คือช่วงทิ้งดิ่งทุบราคาค่ะ แล้วตอนนี้ SPAC 03อยู่ในเฟสไหนครับ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในเฟสที่เรียกว่า re-accumulation หรือการพักตัวเพื่อสะสมกำลังรอบใหม่ค่ะ อ๋อ คือสะสมเพิ่ม ใช่ค่ะ ในเฟสนี้รายใหญ่มักจะเล่นสงครามจิตวิทยา เขายินดีที่จะปล่อยให้ราคาย่อตัวลงมาต่ำกว่าทุนชั่วคราว หรือจงใจกดราคาให้หลุดแนวรับสำคัญเลย เพื่อสร้างความตื่นตระหนกนะคะ ให้รอยย่อยกลัว ถูกต้อง คนที่ถือหุ้นอยู่ก็จะเกิดความกลัวแล้วพากันเทขายคัดลอสออกมา จังหวะนั้นแหละค่ะที่รายใหญ่จะอ้าแขนรับซื้อของในราคาที่ถูกลงไปอีก โอ้โห เขากำลังสร้างสถานการณ์ที่เรียกว่าสปริงหรือการสะบัดหลอกครั้งสุดท้าย เพื่อเคลียร์คนที่ไม่แข็งแกร่งคอก่อนที่เครื่องจะเทคออฟค่ะ โอ้โห เป็นจิตวิทยาที่แบบเลือดเย็นแต่ได้ผลชะงัดจริงๆนะครับ ใช่ค่ะ ตลาดทุนก็แบบนี้แหละค่ะ ถ้าตลาดกำลังถูกกดดันเพื่อสะสมของแบบนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ ที่เขาจะพอใจแล้วเริ่มเหยียบคันเร่งทำรอบมาร์กอัพสักทีแล้วเวลามันพุ่งเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหน ข้อมูลระดับโครงสร้างลึกๆแบบนี้ มันพอบอกจังหวะเวลาได้บ้างไหมครับ ได้แน่นอนค่ะ การจะตอบคำถามเรื่องเมื่อไหร่ และรุนแรงแค่ไหน เราต้องเจาะไปที่ข้อมูลไซเคิลแล้วก็ความผันผวน หรือ historical volatility ตัวย่อคือ HV ค่ะ โอเค เริ่มจากเรื่องเวลาก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ SPEC 03 อยู่ในรอบขาลงมาแล้ว 4 วันติดต่อกันค่ะ ซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับสถิติย้อนหลัง ขาลงของหุ้นตัวนี้มักจะกินเวลาเฉลี่ย 4.5 วัน แปลว่าตอนนี้มันเดินทางมาถึง 99% ของรอบปกติแล้วสิครับ ใช่เลยค่ะ มันเหมือนหน้าไม้ที่ถูกง้างสายมาจนเกือบจะสุดทางแล้วอะครับ รอแค่คนมาเหนี่ยงไก่เท่านั้นเลย เปรียบเทียบได้ตรงจุดมากค่ะ ทีนี้พอเรารู้ว่าเวลาใกล้สุกงอม เราก็มาดูเรื่องความรุนแรงหรือพลังทำลายล้างกันบ้างอิบอัดนี้ถูกนำไปสร้างโมเดลทางสถิติ ที่เรียกว่า probability cone หรือกรอบความน่าจะเป็นล่วงหน้าในอีก 30 วันค่ะ อ๋อ เหมือนการพยากรณ์ล่วงหน้า ใช่ค่ะ การทำงานของมันคล้ายๆ กับการพยากรณ์เส้นทางของพายุเฮอริเคนนั่นแหละ โดยโมเดลคำนวณออกมาว่ามีโอกาส 68% ที่ราคาจะหวีมตัวอยู่ในช่วง 1.11 ถึง 1.98 บาท อืม กว้างอยู่นะครับ และถ้ามองกรอบที่กว้างขึ้นไปอีก มีโอกาสถึง 95% ที่จะแกว่งตัวรุนแรงในระดับ 0.83 ถึง 2.64 บาทเลยทีเดียวค่ะ โห กรอบราคา 0.83 ถึง 2.64 นี่มันกว้างระดับที่พลิกชีวิตได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ กว้างมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ พอเราเจาะลึกดูในรายงานการประเมินสถานะตลาด หรือ regime analysis เนี่ย มันมีการเอาความผันผวนระยะสั้น 3 วัน หรือ HV3 มาเทียบกับระยะยาว 20 วัน หรือ HV20 ฮะ ปรากฏว่าตัวเลข HV20 ที่ว่าเดือดๆเนี่ยอยู่ที่ 83.6% แต่พอมาดูความผันผวนระยะ 3 วันหลังสุด หรือ HV3 มันกลับรูดลงมาเหลือแค่ 42.8% เองทำให้สัดส่วน ratio ออกมาแค่ 0.51 ใช่ค่ะ ซึ่งระบบมันประเมินว่าตลาดกำลังอยู่ในสถานะ contracting หรือมีความเสี่ยงต่ำและสงบมาก ตรงนี้แหละที่ผมอยากตั้งข้อสังเกต มันฟังดูย้อนแย้งกันแปลกๆไหมครับ ยังไงคะ ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าโมเดลพายุเฮอริเคนบอกว่าความผันผวนตั้ง 83.6% สปริงพร้อมดีดรุนแรง แต่พอผ่านตัวกรอง regime กับบอกว่าช่วงนี้ตลาดเสถียรสุดๆ คลื่นลมสงบ ฮะ สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันคือพายุเฮอริเคนกำลังเข้า หรือว่าเรากำลังลอยเรืออยู่กลางทะเลสาบที่สงบนิ่งกันแน่ครับเนี่ย เป็นการตั้งคำถามที่เฉียบคมมากค่ะ และความย้อนแย้งที่เห็นนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของการอ่านพฤติกรรมตลาดเลย อ๋อ มันมีความหมายซ่อนอยู่ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองนะคะ แต่มันคือปรากฏการณ์คลาสสิกของความสงบก่อนพายุจะมาค่ะ โอ้โห ความสงบก่อนพายุจะมา ลองมองภาพรวมระยะยาม 20 วัน หรือ HV20 สิคะ มันฟ้องว่า DNA ของหุ้นตัวนี้มีนิสัยดุเดือดแกว่งตัวแรง แต่พอเราดูพฤติกรรมระยะประชิดแค่ 3 วันล่าสุด กราฟมันกลับถูกทำให้สงบนิ่ง
เหมือนโดนกดเอาไว้ ใช่ค่ะ อัตราส่วน 0.51 มันเข้าไปตรงกับเงื่อนไขที่ว่า ถ้า HV3 น้อยกว่า 80% ของ HV20 มันหมายความว่าความผันผวนกำลังถูกบีบอัดอย่างตั้งใจค่ะ อ๋อ ตั้งใจบีบอัดให้มันนิ่ง ซึ่งมันประกอบร่างเข้ากับทฤษฎีไวโคฟในระยะ reaccumulation ได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะคะ รายใหญ่เขาจงใจกดราคาและควบคุมวอลลุ่มให้มันนิ่งสนิท ไม่ให้มีความผันผวน เพื่อที่เขาจะได้ซุ่มเก็บของต่อไปเงียบๆ โดยไม่ให้เรดาร์ของนักลงทุนทั่วไปจับสังเกตได้ เป็นศิลปะการพรางตัวระดับมาสเตอร์พีซเลยนะครับเนี่ย ใช่เลยค่ะ เนียนมาก อืม ถ้าตอนนี้รายใหญ่กำลังกางเต็นท์พรางตัว คุมราคากันสุดฤทธิ์และถ้าเราลองใช้เครื่องมือที่ขึ้นชื่อเรื่องการส่องอนาคตอย่างอิชิโมกุคลาวล่ะครับ อ๋อ เมฆอิชิโมกุ ครับ ในเมื่อมันเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อพลอตแนวรับแนวต้านล่วงหน้า ไปในอนาคตถึง 26 วัน มันน่าจะพอมองทะลุเมฆหมอกนี้ไปเห็นทิศทางอะไรได้บ้างไหมครับ คือปกติแล้วเนี่ยอิชิโมกุคลาวจะใช้การคำนวณโมเมนตัมในอดีต แล้วผลักภาพนั้นไปข้างหน้า 26 วัน เพื่อสร้างเมฆที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกำแพงแนวรับหรือเพดานแนวต้านในอนาคตค่ะ ครับ แต่ความน่าทึ่งสำหรับเคสของ Space Code 03 ในวันนี้ คือเครื่องมือที่พยายามจะส่องอนาคตตัวนี้ กลับรายงานผลลัพธ์ออกมาว่า ข้อมูลไม่พอค่ะ หรือที่ระบบแสดงผลว่าคลาวเนาค่ะ เดี๋ยวนะ เนาเลยเหรอครับ แปลว่าสร้างเมฆอนาคตไม่ได้เลย ใช่ค่ะ นอกจากจะสร้างเมฆอนาคตไม่สำเร็จแล้ว ทิศทางของเส้นประกอบอื่นๆ ก็ยังชี้ว่าเป็นขาลงด้วย อ้าว หนักกว่าเดิมอีก และเมื่อระบบของก้าวเด็กนำข้อมูลอนาคตที่มืดมนของอิชิโมกุไปประมวลผลร่วมกับ probability code และสภาพความผันผวน ผลลัพธ์สุดท้ายที่คำนวณออกมาได้คือ combined score เท่ากับ 0 ค่ะ ได้คะแนนศูนย์ท้วนเลย ใช่ค่ะ 0 เลย แปลว่าถ้ามองในมุมของกราฟเทคนิคอลแบบเพียวๆ นี่คือสัญญาณที่อ่อนแอขั้นสุดเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถือว่าเป็นธงแดงเลย ที่บอกว่าตลาดในมุมมองเชิงเทคนิคกำลังเห็นว่าหุ้นตัวนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง ขาดแรงส่ง และไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างยิ่งค่ะ ลองคิดในมุมของนักลงทุนทั่วไปดูสิครับ เปิดหน้าจอมาเจอสัญญาณอนาคตที่ว่างเปล่า ทิศทางกราฟเป็นขาลง คะแนนประเมินรวมเหลือศูนย์แถมราคาปิดของวัน ก็ดันหลุดต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ย VWAP ไปอีก เป็นใครก็หนีค่ะ เป็นใครก็คงเทขายหนีตายตั้งแต่นาทีแรกแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละ พอเรามีแว่นขยายที่ชื่อว่า Tick Intelligence มันทำให้เราเห็นความจริงอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับกันอยู่ ใช่ค่ะ ภายใต้ซากปรักหักพังทางเทคนิคที่ดูสิ้นหวัง กลับมีร่องรอยการขนเงินก้อนใหญ่เข้ามาเก็บของเงียบ ทีนี้พอเรามีข้อมูล2ขั้วที่ยื้อหยุดฉุดกระชากกันอยู่แบบนี้ ทั้งร่องรอยเงินระดับ VIP เมฆอนาคตที่มืดมิด แล้วก็รอบเวลาที่จวนจะครบกำหนด เราพอจะขมวดปมทั้งหมดออกมาเป็นบทสรุปได้ไหมครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว ราคาที่ยืนอยู่ตรงนี้มันเอาอยู่หรือเปล่า ๆ ทาง9เด็ก Stock Community เขาได้รวบรวมข้อมูลที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ มาประมวลผลผ่านปัจจัยหลัก 9 ข้อค่ะ เพื่อคำนวณหาสิ่งที่เรียกว่า price holding score หรือคะแนนความอยู่รอดของราคา ครับ แล้วของ SPAC 03 ได้เท่าไหร่ครับ สำหรับ SPAC 03 ในวันนี้ตัวเลข Hold Score ออกมาสูงถึง 78% ค่ะ โห 78% เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งสามารถแปลผลได้ตรงๆเลยว่า แนวโน้มสามารถยืนราคานี้ได้อย่างแข็งแกร่งเลยค่ะ ได้ตั้ง 78% นี่ถือว่าสอบผ่านสบายๆเลยนะครับเนี่ย อะไรคือเสาเข็มที่ทำให้คะแนนการยืนราคาออกมาแข็งแกร่งขนาดนี้ครับ ทั้งที่สภาพแวดล้อมข้างนอกมันดูเลวร้ายมาก ปัจจัยหนุนที่จงพลังที่สุดคือภูเขาของวอลลุ่มค่ะ ข้อมูลชี้ว่าปริมาณการซื้อขายมหาศาลถึง 99.2% หรือกว่า 749.6K หุ้นเนี่ยมันไปกระจุกตัวหนาแน่นเป็นกำแพงเหล็กอยู่ในโซนราคา 1.38 ถึง 1.58 บาทค่ะ อ๋อ มากองรวมกันตรงนี้หมดเลย โซนนี้ล่ะค่ะคือแนวรับสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นเบาะรองรับราคาชั้นดี บวกกับแรงหนุนจากการที่กลุ่ม Smart Money ซื้อสุทธิ 29.3K หุ้น และฝั่ง Big Lot ก็มีสัดส่วนการซื้อที่มากกว่าขายด้วย รายใหญ่คอยหนุนอยู่ แถมถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ สถิติบอกเลยนะคะว่า เมื่อราคาลงมาทดสอบโซนนี้ มันสามารถยืนหยัดรอดมาได้ถึง 67% หรือรอด 4 ใน 6 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ แปลว่าประวัติศาสตร์บอกว่าโซนนี้เหนียวมาก ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ละเลยปัจจัยเสี่ยงที่จ่อคอหอยอยู่เหมือนกันนะคะ ความเสี่ยงคืออะไรครับ อย่างแรกคือราคาปิดที่ต่ำกว่า VWAP ค่ะ ซึ่งมันเปราะบางพอที่จะไปกระตุ้นให้คนที่ทนแรงกดดันไม่ไหว โยนหุ้นทิ้งเพื่อขัดลอสได้ทุกเมื่อ อันนี้น่ากลัว
และอีกประเด็นที่น่ากังวลคือปริมาณการซื้อขายรวมที่หดตัวลงอย่างรุนแรงค่ะวอลลุ่มเฉลี่ย5วันหล่นลงมาอยู่ที่ 2.4 ล้านหุ้นคิดเป็นแค่ 70% ของค่าเฉลี่ยปกติการที่ตลาดขาดวอลลุ่มแบบนี้หมายความว่ามันไม่มีกำลังซื้อหน้าใหม่ๆเข้ามาช่วยพยุงราคาเลยค่ะขาดแรงส่งไปดื้อๆเลย แต่ก็ต้องเน้นย้ำตามแหล่งข้อมูลด้วยนะคะว่าการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาถึงโครงสร้างตลาดเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้นำหรือแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดค่ะชัดเจนที่สุดครับไม่ได้ใบ้หุ้นแต่อย่างใด แน่นอนค่ะถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของการวิเคราะห์ในวันนี้ ผมมองว่าสถานการณ์ของ SPAC 03 มันเหมือนกับการสร้างบ้านที่มีรากฐานและโครงสร้างแข็งแรงระดับป้อมปราการเลยนะครับ ยังไงคะคือเรามีคะแนน Whole Score ยืนยันความแกร่งถึง 78% มีอิฐมอนที่เรียกว่าวอลลุ่มสะสม กองทัพถมกันหนาแน่นในโซนแนวรับ แล้วก็มีผู้รับเหมาทุนหนาอย่าง Smart Money คอยคุมงานอยู่เบื้องหลัง ภาพชัดมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน สภาพอากาศภายนอกกับกำลังเลวร้ายสุดขีด ฟ้ามืดครึ้ม ไม่มีกระแสลมของวอลลุ่มใหม่ๆพัดเข้ามา แถมราคาหน้าป้ายก็โดนกดจนต่ำกว่าราคาประเมินทำเอาคนผ่านไปผ่านมาเกิดความกลัวและพร้อมจะทิ้งของหนีพายุได้ตลอดเวลา เป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ และนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยว่าทำไม Tick Intelligence ถึงกลายมาเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญครับ มันดึงเราออกจากอารมณ์ตื่นตระหนกรายวัน และสอนให้เราเชื่อมั่นในข้อมูลของกระแสเงินที่ไหลเวียนอยู่จริง การวิเคราะห์โครงสร้างตลาด มันต้องมองทะลุมิติของราคา ลงไปให้ถึงแก่นของปริมาณ จังหวะและวัฏจักร แล้วก็ต้องระบุตัวตนของผู้เล่นตัวจริงให้เจอค่ะ อืม ต้องดูให้ครบทุกมิติ ใช่ค่ะ เมื่อเราถักทอข้อมูลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน เราก็จะได้ภาพมุมกว้างที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่กราฟทั่วไปไม่มีวันมอบให้เราได้เลยค่ะ โห เป็นการเปิดมุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ยินดีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แต่ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ผมมีประเด็นหนึ่งที่มันกระตุ้นความคิดได้ดีมาก แล้วก็อยากฝากให้ทุกท่านลองนำไปคิดต่อดูนะครับ น่าสนใจค่ะ ประเด็นอะไรคะ คือในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมันเปิดกว้าง นักลงทุนทั่วไปอย่างพวกเราสามารถเข้าถึงเครื่องมือ AI หรือระบบวิเคราะห์ Tick Intelligence ที่ทรงพลัง จนถึงขั้นที่สามารถตามแกะรอยการแยกส่วนออเดอร์ หรือตามจับผิดพฤติกรรมการซุ่มเก็บของเงียบๆ ของบรรดา Smart Money ได้ละเอียดระดับนี้ ใช่ค่ะ รายย่อยในเครื่องมือเยอะขึ้นมาก คำถามคือ แล้วผู้เล่นระดับสถาบันหรือกลุ่มทุนมหาศาลที่มีทรัพยากรอยู่ในมือมากกว่าเราเยอะแยะเนี่ย พวกเขาจะยอมอยู่เฉยๆ ให้เราตามรอยได้ง่ายๆ อย่างนั้นเหรอครับ นั่นสิคะ ไม่น่าจะยอมง่าย มันจะเป็นไปได้ไหมว่า ในอนาคตอันใกล้ หรือบางทีอาจจะกำลังเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ บรรดารายใหญ่กำลังพัฒนาแล้วก็ใช้ AI หรืออัลกอริทึมที่ซับซ้อนและล้ำหน้าไปอีกขั้น เพื่อสร้างกลยุทธ์สับขาหลอก โหซ้อนแผนไปอีกที ใช่ครับ หาวิธีอำพรางร่องรอยทางการเงิน หรือกระทั่งสร้างทิก Data ปลอมๆ ขึ้นมาหลอกระบบประมวลผล เพื่อให้การซ่อนตัวของเขาลึกลงไปในเงามืดมากกว่าเดิม เป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ ในตลาดที่มีเม็ดเงินมหาศาลแบบนี้ บางทีสิ่งที่เราเพิ่งได้เรียนรู้แล้วก็ตื่นเต้นกับมันในวันนี้ อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการทำสงครามข้อมูลข่าวสารในตลาดทุน ที่เพิ่งจะลั่นระฆังเริ่มยกที่ 1 เท่านั้นเองครับ น่าคิดมากๆค่ะ แล้วเห็นกราฟราคาที่นิ่งสนิท หรือดูเหมือนว่าตลาดกำลังอยู่ในความสมดุล อย่าลืมตั้งคำถามให้ลึกลงไปนะครับว่า ภายใต้ความนิ่งสงบนั้น อาจจะมีใครบางคนที่กำลังใช้เทคโนโลยีล่องหน เพื่อสูบความมั่งคั่งออกไปโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยก็เป็นได้ ใช่เลยค่ะ ต้องมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็นเสมอ แล้วกลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลข่าวสารที่จะพาคุณดำดิ่งไปถึงแก่นของทุกประเด็นได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ